อเกิดมาจากกองไฟเพื่อสังหารชายผู้เป็นอมตะหลังจากที่ท้าวทรุปัตถูกโทรณาจารอดีตสหายรักส่งเหล่าลูกศิษย์มาบุกยึดแคว้นปัญจาละไปครึ่งหนึ่งเขาก็ต้องกลับไปปกครองบ้านเมืองที่เหลืออยู่ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความอัปยศสำหรับกษัตริย์ผู้เคยยิ่งใหญ่นี่ไม่ใช่เพียงแค่การเสียแผ่นดินแต่มันคือการถูกเหยียบหัวต่อหน้าคนทั้งโลกท้าวทรุปัตย์รู้ดีว่าถ้าหากต้องการจะแก้แค้นโทรณาจารย์ด้วยกำลังของเขาเพียงคนเดียวคงไม่มีวันสำเร็จแน่เพราะบัดนี้โทรณาจารย์ไม่ใช่พราหมณ์ธรรมดาแต่เป็นยอดอาจารย์แห่งศาสตราวุธแถมยังมีเจ้าชายจากราชวงศ์กุรุเป็นศิษย์ด้วยท้าวทรุปัตย์จึงจะมีเพียงแค่กองทัพไม่ได้เขาต้องการบุตรแห่งชะตาบุตรที่จะเกิดมาเพื่อเป็นอาวุธล้างแค้นโดยเฉพาะเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วท้าวทรุปัตย์จึงออกเดินทางไปตามหาพราหมณ์ผู้มีฤทธิ์จนได้ไปเจอกับพราหมณ์ผู้ทรงตบะนามว่ายาชะและอุปยาชะพราหมณ์ผู้สามารถประกอบพิธีบูชาไฟอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอบุตรจากเทพเจ้าได้เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วพิธีใหญ่จึงถูกจัดขึ้นกองไฟศักดิ์สิทธิ์ถูกจุดขึ้นกลางลานบูชาเปลวเพลิงลุกโชนสูงเสียดฟ้าเสียงสวดมนต์ของเหล่าพราหมณ์ดังกึกก้องไปทั่วพระราชวังกลิ่นเนยใสและเครื่องบูชาลอยคลุ้งไปทั่วทั้งเมืองยิ่งเสียงสวดดังขึ้นเปลวไฟก็ค่อยๆเปลี่ยนรูปร่างท้าวทรุปัตย์ยืนมองกองไฟด้วยดวงตาที่แข็งกร้าวก่อนจะตั้งจิตอธิษฐานขึ้นมาว่าขอให้ข้าได้บุตรที่จะเกิดมาเพื่อฆ่าโทรณาจารย์ด้วยเถิดทันใดนั้นล่ะครับเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ก็ปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรงแสงสีทองแดงสาดไปทั่วลานพิธีจนทุกคนต้องยกมือขึ้นมาบังดวงตาเอาไว้และที่ใจกลางเปลวไฟนั่นเองล่ะครับชายหนุ่มรูปงามแข็งแกร่งและสมบูรณ์พร้อมตั้งแต่วินาทีแรกที่ถือกำเนิดก็ก้าวเท้าออกมาร่างของเขาสวมเกราะเหล็กแวววาวมือหนึ่งถือดาบอีกมือหนึ่งก็ถือคันธนูดวงตาคมกริบไม่หวาดหวั่นต่อสิ่งใดซึ่งเขาผู้นั้นก็คือธริตตัดยุมนะทันทีที่เท้าของเขาก้าวพ้นกองไฟเสียงทิพย์จากสวรรค์ก็ดังกึกก้องไปทั่วทั้งลานบูชาว่าชายผู้นี้เกิดมาเพื่อสังหารโทรณาจารย์และนำเกียรติยศกลับคืนสู่แคว้นปัญจาละท้าวทรุปัตย์ได้ยินดังนั้นก็ตกตะลึงและก็ดีใจมากเลยนะครับเพราะบัดนี้คำอธิษฐานแห่งความแค้นของเขาได้ถูกตอบรับแล้วในขณะที่ทุกคนกำลังตกตะลึงกับการถือกำเนิดของธริตตัดยุมนะนั่นเองเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ก็ปะทุขึ้นอีกครั้งไฟอันร้อนแรงเริ่มเปลี่ยนเป็นสีประกายงดงามและดูลึกลับน่าหลงไหลจากกองไฟนั่นแหละครับหญิงสาวผู้หนึ่งก็ค่อยๆก้าวเท้าออกมานางมีผิวสีเข้มงดงามดั่งไม้กฤษณาดวงตาคมลึกรูปร่างอ่อนช้อยไร้ที่ติและมีกลิ่นกายหอมละมุนดุจดอกบัวบนสวรรค์ทั้งลานพิธีเงียบลงราวกับโลกทั้งใบหยุดฟังเสียงลมหายใจของนางซึ่งนางผู้นี้ก็คือธราวปตีหรืออีกนามหนึ่งก็คือกฤษณาธิดาผู้เกิดจากไฟศักดิ์สิทธิ์แห่งแคว้นปัญจาละเสียงทิพย์จากสวรรค์ก็ดังก้องกังวานขึ้นมาอีกครั้งว่าสตรีผู้นี้เป็นหญิงงามเลิศแห่งยุคชะตาของนางจะทำให้เหล่ากษัตริย์ผู้หญิงพยองต้องล่มสลายนางจะเป็นเปลวไฟที่เผาความอายุติธรรมและเป็นชนวนที่นำราชวงศ์กุรุไปสู่มหาสงครามสิ้นเสียงประกาศนี้ท้าวทรุปัตย์และทุกคนก็ถึงกับนิ่งเงียบจ้องมองดูสองพี่น้องที่เพิ่งจะถือกำเนิดขึ้นมาด้วยความหวังแต่พวกเขาทั้งสองนั้นไม่ใช่ลูกคนแรกของท้าวทรุปัตย์นะครับทุกคนเพราะก่อนหน้านี้ท้าวทรุปัตย์เคยมีลูกสาวมาก่อนแล้ว1 คนเด็กคนนั้นก็คือสิกขันธินีซึ่งในวันที่ทารกเพศหญิงผู้นี้ถือกำเนิด
ก็มีเสียงลึกลับจากสวรรค์ดังกังวานขึ้นเหนือพระราชวังเมืองปัญจาละเช่นเดียวกันเป็นเสียงที่สั่งว่าจงเลี้ยงดูเด็กคนนี้ดังบุตรชายเพราะในอนาคตนางจะกลายเป็นบุรุษและจะเป็นเหตุให้พีสมะต้องพบจุดจบซึ่งในวันนั้นนะครับท้าวทรุปัตที่ได้ยินเสียงก็ทั้งตกใจและก็ยินดีเพราะเขานั้นรู้ดีว่านี่ต้องไม่ใช่เด็กธรรมดาแน่ๆซึ่งแท้ที่จริงแล้วนะครับสิขันธินีนั้นก็คือการกลับชาติมาเกิดของนางอัมพาเจ้าหญิงผู้ที่เคยถูกพีสมะทำลายชีวิตจนต้องบำเพ็ญตบะขอพรจากพระศิวะว่าขอให้นางได้กลับมาเป็นเหตุแห่งความตายของพีสมะบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งราชวงศ์กุรุด้วยเหตุนี้ล่ะครับท้าวทรุปัตจึงปิดบังความจริงเรื่องเพศกำเนิดของสิขันธินีเอาไว้และเลี้ยงดูนางเหมือนกับเจ้าชายทุกประการนางถูกฝึกฝนให้ขี่ม้ายิงธนู ใช้ดาบและเรียนศาสตร์แห่งการรบตั้งแต่วัยเยาว์จนสิขันธินีเติบใหญ่ขึ้นมาเป็นเจ้าชายผู้กล้าหาญแต่ความลับไม่อาจจะปิดบังไปได้ตลอดเมื่อสิขันธินีเติบโตขึ้นท้าวทรุปัตก็จำเป็นต้องจัดการอภิเษกให้นางกับเจ้าหญิงแห่งแคว้นทัสสารณะตามธรรมเนียมของกษัตริย์แต่ก็ยังปิดบังความจริงเรื่องที่นางเป็นผู้หญิงเอาไว้จนกระทั่งหลังการแต่งงานความลับก็ถูกเปิดเผยและสร้างความโกรธแค้นต่อแคว้นทัสสารณะอย่างมากเพราะพวกเขานั้นถูกหลอกกษัตริย์แห่งแคว้นทัสสารณะจึงยกทัพมาตีเมืองปัญจาละเพื่อทวงคืนศักดิ์ศรีของพวกเขาฝ่ายสิขันธินีที่รู้ว่าตนเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้บิดาและบ้านเมืองต้องตกอยู่ในอันตรายเธอจึงตัดสินใจหนีออกจากวังเข้าไปอยู่ในป่าลึกแม้จะรู้อยู่แล้วว่าในป่าแห่งนั้นไม่ใช่ป่าทั่วไปมีผู้คนเล่าขานกันมากมายเลยนะครับว่ามันเป็นดินแดนต้องห้ามเนื่องจากมีอมนุษย์ตนหนึ่งอาศัยอยู่ซึ่งอมนุษย์ตนนั้นก็คือสถูนกันนะยักษ์ผู้เฝ้าป่าและไม่นานสิขันธินีก็ได้เจอกับสถูนกันนะและได้พบว่าจริงๆแล้วยักษ์ตนนี้ไม่เห็นจะโหดร้ายอย่างที่ผู้คนเขาหวาดกลัวเลยตรงกันข้ามสถูนกันนะกลับดูมีเมตตาเขายอมรับฟังเรื่องราวของสิขันธินีด้วยความเห็นใจสิขันธินีก็เล่าความทุกข์ของตนเองให้แก่เจ้ายักษ์ฟังว่านางเนี่ยเกิดมาเป็นหญิงแต่ถูกเลี้ยงดูให้เป็นผู้ชายเพราะคำทำนายจากสวรรค์บัดนี้ความลับถูกเปิดเผยและแคว้นปัญจาละกำลังเผชิญกับสงครามเพราะนางสถูนกันนะฟังแล้วเนี่ยก็สงสารนางนะครับจึงตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเขายอมสลับเพศกับสิขันธินีชั่วคราวรับความเป็นหญิงเอาไว้แล้วเปลี่ยนสิขันธินีให้กลายเป็นบุรุษโดยสมบูรณ์แล้วให้เขาเดินทางกลับสู่นครปัญจาละในชื่อใหม่ว่าสิขันธินจนเมื่อฝ่ายทสารณะได้ตรวจสอบแล้วก็พบว่าสิขันธินนั้นเป็นชายจริงๆความขัดแย้งจึงยุติลงไปได้แม้ว่าสงครามจะยุติลงไปแล้วแต่ปัญหาเรื่องเพศของสิขันธินนั้นยังไม่จบเมื่อท้าวกุเวนผู้เป็นเจ้าแห่งเหล่ายักษ์ได้เดินทางมาที่ป่าต้องห้ามแล้วมาพบว่าสถูนกันนะอยู่ในร่างผู้หญิงแถมยังไม่ออกมาทำการต้อนรับตามหน้าที่ด้วยท้าวกุเวนจึงโกรธมากก็เลยสาปให้การสลับเพศที่ควรจะอยู่เพียงชั่วคราวนี้ให้คงอยู่ตลอดไปจนกว่าสิขันธินจะสิ้นชีวิตด้วยคำสาปนี้ล่ะครับสิขันธินีจึงกลายเป็นสิขันธินไปจนตายและกลายเป็นบุรุษผู้สมบูรณ์ไปอย่างแท้จริงเลยนั่นเองครับย้อนกลับมายังเมืองหัสตินาปุระอันยิ่งใหญ่หลังจากที่โทรณาจารย์ได้สั่งสอนเจ้าชายทั้ง105คนจนเสร็จสมบูรณ์แล้วการเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปเกือบปีท้าวธริตราชพีสมะวิทูลพร้อมด้วยขุนนางชั้นผู้ใหญ่ทั้งหลายต่างก็เห็นพ้องกันว่าพวกเขาควรจะแต่งตั้งยุทธิธิระพี่ใหญ่ของเหล่าปานดบให้ขึ้นเป็นอุปราชแห่งเมืองหัสตินาปุระเพราะยุทธิธิระนั้นเป็นบุตรคนโตของปานดูผู้เคยเป็นกษัตริย์โดยชอบธรรมอีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีคุณธรรมสุขุมและเป็นที่รักของประชาชนด้วยแต่เรื่องนี้เองล่ะครับทำให้ธุรโยธพี่ใหญ่ของเหล่าเการบไม่พอใจอย่างมากเขาจึงไปปรึกษากับทุหสาสันกันนะและลุงสกุลนี้เพื่อหาทางกำจัดพวกปานดบให้พ้นทาง
สกุนิเนี่ยก็รู้ดีนะครับว่าการจะกำจัดเหล่าปานดบตรงๆในเมืองหลวงเนี่ยย่อมทำไม่ได้เพราะประชาชนนั้นรักยุทธิธิระและพีสมะอย่างมากหากจะทำลายเหล่าปานดบก็จะต้องทำให้ดูเหมือนกับเป็นอุบัติเหตุทุรโยธก็เลยตัดสินใจไปหาธริตราชผู้เป็นบิดาร้องไห้คร่ำครวญแล้วก็ถามกับพ่อว่าทำไมพ่อถึงยอมยกตำแหน่งอุปราชให้กับหลานชายแทนที่จะยกให้กับลูกชายแท้ๆของตัวเองหากยุทธิธิระได้เป็นกษัตริย์ในอนาคตลูกหลานของธริตราชทั้งหมดก็จะถูกลดความสำคัญและถูกขับไล่ให้กลายเป็นเพียงผู้รับใช้ของฝ่ายปานดบแน่ๆทุรโยธจึงร้องขอให้พ่อช่วยหาทางให้พี่น้องปานดบออกจากเมืองให้เพื่อที่เขาจะได้หาโอกาสกำจัดเหล่าปานดบทิ้งธริตราชที่เห็นลูกร้องไห้ก็เสียใจและก็เห็นใจมากเขารู้ดีว่าสิ่งที่ลูกคิดนั้นมันอันตรายแม้เหล่าปานดบจะเป็นหลานแท้ๆและมีสิทธิ์โดยชอบธรรมแต่ความรักลูกและความกลัวว่าสายเลือดของตนเองจะสูญเสียอำนาจก็ทำให้ธริตราชยอมอ่อนให้กับความชั่วร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นธริตราชออกคำสั่งให้เหล่าปานดบทั้ง5และนางกุนตีเดินทางไปยังเมืองวรณาวัตรโดยอ้างว่าที่นั่นกำลังมีเทศกาลบูชาพระศิวะครั้งใหญ่เหล่าหลานชายจะได้ไปพักผ่อนและพบปะกับประชาชนแต่แท้ที่จริงแล้วนะครับนี่มันคือกับดักเพราะวัทุรโยธนั้นได้สั่งให้สถาปนิกคนสนิทชื่อว่าปุโรจนะให้เดินทางไปล่วงหน้าแล้วสร้างคฤหาสน์หลังงามเอาไว้รอต้อนรับเหล่าปานดบซึ่งภายในคฤหาสน์หลังนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสาผนังพื้นและเพดานล้วนถูกสร้างขึ้นด้วยวัสดุที่ติดไฟง่ายไม่ว่าจะเป็นครั่งขี้ผึ้งยางสนน้ำมันและก็ฟางแห้งถูกฉาบปิดเอาไว้อย่างแนบเนียนจนไม่มีใครดูออกเมื่อเหล่าปานดบและนางกุนตีเดินทางมาถึงก็ไม่ได้เอะใจอะไรแต่โชคดีครับที่วิทูลผู้มีปัญญาเฉียบแหลมและเป็นอาของเหล่าปานดบได้ล่วงรู้แผนการนี้ซะก่อนแต่วิทูลจะเตือนพวกปานดบตรงๆต่อหน้าธริตราชไม่ได้เขาจึงพูดอ้อมๆกับยุทธิธิระเป็นปริศนาว่าผู้รู้ย่อมรอดจากไฟได้หากรู้จักทางใต้ดินที่พวกสัตว์ใช้หลบหนีแม้ทุกคนจะงงแต่ยุทธิธิระฟังเพียงแค่ครั้งเดียวก็เข้าใจทันทีว่าวังที่พวกเขากำลังจะเข้าไปอยู่นั้นมันไม่ปลอดภัยและทางรอดเดียวก็คือใต้ดินแต่พอเมื่อมาถึงเนี่ยนะครับเหล่าปานดบก็แซงทำเป็นไม่รู้เรื่องใช้ชีวิตในคฤหาสน์หลังนั้นอย่างสงบทว่าพวกเขาได้แอบให้คนงานขุดอุโมงค์ลับจากใต้คฤหาสน์ออกไปสู่ป่านอกเมืองทันทีที่เข้าพักกระทั่งเวลาผ่านไปจนถึงคืนที่แผนร้ายของทุรโยธกำลังจะเริ่มปุโรจนะก็เตรียมจุดไฟเผาคฤหาสน์ตามคำสั่งแต่มันก็ไม่เป็นไปตามแผนครับเพราะพีมะรู้ทันและก็ซ้อนแผนซะก่อนพีมะเนี่ยนะครับจัดการมอมเหล้าปุโรจนะทำให้ปุโรจนะเมาไม้จนหมดสติและภายในคฤหาสน์นั้นเองก็ยังมีหญิงชาวบ้านเผ่านิสาทะคนหนึ่งพร้อมกับลูกชาย5 คนที่เมาหลับอยู่ด้วยเมื่อทุกอย่างพร้อมพีมะก็จุดไฟเผาคฤหาสน์ด้วยตนเองแล้วพานางกุนตีและพี่น้องทั้ง4หนีออกจากคฤหาสน์ผ่านอุโมงค์ลับไปกระทั่งเมื่อเพลิงสงบลงชาวเมืองก็พากันมาสำรวจที่เกิดเหตุพวกเขาพบร่างที่ไหม้เกรียมอยู่ภายในนั้นหลายร่างทุกคนในที่นั้นรวมถึงที่เมืองหัสตินาปุระต่างก็เข้าใจว่าเหล่าปานดบตายในกองเพลิงหมดแล้วทั้งเมืองพากันโศกเศร้าส่วนทุรโยธและเหล่าเการบกลับฉลองดีใจกันอย่างลับๆในราชวังฝ่ายวิทูลที่รู้ดีว่าเหล่าปานดบนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ก็แสดงละครทำทีว่าเป็นโศกเศร้าเพื่อตบตาทุกคนมีเพียงแค่พีสมะคนเดียวเท่านั้นแหละครับที่ร่ำไห้จากความเสียใจจริงๆตัดมาทางฝั่งนางกุนตีและพี่น้องปานดบหลังจากที่พวกเขารอดมาได้ก็ไม่อาจจะกลับไปใช้ชีวิตในฐานะเจ้าชายได้อีกแล้วเพราะราชวังนั้นไม่ปลอดภัยอีกต่อไปพวกเขาต้องซ่อนชื่อซ่อนชาติกำเนิดและเดินลึกเข้าไปในป่าฝ่าฝนและพายุจนเหนื่อยล้าและก็หมดแรงเหลือเพียงแค่พีมะผู้มีกำลังมหาศาลที่ยังคงฮึดสู้
แบกพี่น้องและแม่ขึ้นบาเพื่อเดินทางต่อไปจนกระทั่งทั้งหมดเดินทางไปถึงบึงน้ำแห่งหนึ่งในดินแดนที่มีชื่อว่าหิทิมภวนาที่นั่นนะครับดูเงียบสงบพีมะจึงพาแม่และพี่น้องหยุดพักตรงนี้แต่ความเงียบนั้นนะครับทุกคนกลับแฝงไปด้วยความน่ากลัวอย่างน่าประหลาดบริเวณนี้ไม่มีเสียงสัตว์เล็กๆไม่มีเสียงนกร้องมีเพียงแค่หมอกบางๆที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำและเงาสะท้อนของต้นไม้ที่ทอดยาวราวกับเป็นมือของยักษ์ซึ่งในป่าแห่งนี้ล่ะครับมันมียักษ์กินคนสองพี่น้องอาศัยอยู่ยักษ์พี่ชายเนี่ยมีนามว่าหิทิมพะและน้องสาวชื่อว่านางหิทิมพีเมื่อหิทิมพะได้กลิ่นมนุษย์เขาก็รู้ทันทีว่ามีอาหารเลิศรสหลงเข้ามาในเขตป่าของตนเองแล้วหิทิมพะจึงจัดการสั่งให้นางหิทิมพีไปจับมนุษย์เหล่านั้นมาให้เขากินเป็นอาหารนางยักษ์หิทิมพีจึงเดินทางไปยังริมบึงและพอมาถึงเนี่ยนะครับนางก็ได้เจอกับพีมะที่กำลังนั่งเฝ้ายามอยู่ท่ามกลางความมืดนางยักษ์เนี่ยรู้สึกได้ทันทีว่าชายผู้นี้ไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไปเขามีร่างกายกำยำดวงตากล้าแข็งและไม่มีกลิ่นอายของความกลัวเลยแม้แต่น้อยหัวใจของนางยักษ์หิทิมพีสั่นไหวเหมือนได้พบรักแท้จากยักษ์ที่ถูกส่งมาเพื่อจับเหยื่อนางยักษ์กลับแปลงกายเป็นหญิงงามแล้วเดินเข้าไปพูดคุยกับพีมะด้วยความอ่อนโยนก่อนจะบอกความจริงกับพีมะว่าพี่ชายของนางเป็นยักษ์กินคนและกำลังจะมาฆ่าทุกคนในไม่ช้าจึงขอให้พีมะรีบปลุกแม่และพี่น้องให้ตื่นแล้วรีบพากันหนีออกจากป่าแห่งนี้ไปซะแต่พีมะเนี่ยไม่ยอมหนีนะครับหากใครจะทำร้ายครอบครัวของเขาก็จะต้องข้ามศพเขาไปก่อนเท่านั้นคำตอบนี้เองล่ะครับถึงกับทำให้นางยักษ์หิทิมพีมอบหัวใจของนางให้แก่พีมะไปจนหมดสิ้นเลยล่ะครับเหล่าปานดบจะรอดพ้นจากป่านี้ได้หรือไม่การพบกันของเหล่าปานดบทั้ง5และนางเทราปตีจะเป็นยังไงเรื่องราวจะสนุกเข้มข้นขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อในวันพุธนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องดูดิก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงหรือเพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่างมากแล้วล่ะครับใครอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่วันพุธนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย